อยากบอกพี่ตรงๆว่าผมรู้สึกเสียใจนะครับที่ได้ยินพี่พูดเล่นกันแบบเมื่อกี้ผมไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมว่าพี่กำลังล้อแม่ผมอยู่